วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูที่มีความน่าสนใจอีกเมนูหนึ่งนะคะเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยมีไข่ไก่ที่บ้านนะคะก็สามารถที่จะทำเมนูนี้ได้ค่ะเมนูนี้นะคะก็คือเมนูผัดพริกแกงไข่นั่นเองค่ะรับรองว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างส่วนผสมเมนูผัดพริกแกงไข่ไข่ไก่น้ำพริกแกงเผ็ดน้ำตาลปี๊บใบมะกรูดซอยพริกชี้ฟ้าแดงซอยน้ำมันพืชและสุดท้ายน้ำปลาค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูผัดพริกแกงไข่นะคะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะแค่ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะรอน้ำมันร้อนนะคะก็นำพริกแกงใส่ลงไปเลยแล้วเราก็จะผัดพริกแกงนะคะให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะสำหรับตัวพริกแกงนะคะก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะหรือว่าถ้าแบบใครอยากโฮมเมดนะคะทำเองก็เข้าไปดูสูตรที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ foodtravel.tv เมื่อผัดน้ำพริกแกงหอมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไข่ค่ะใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็ผัดแบบนี้ค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าไข่ของเราจะสุกค่ะเมื่อเราผัดไข่เข้ากับตัวน้ำพริกแกงดีเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะอันนี้นะคะใส่น้ำปลาลงไปนะคะก่อนใส่น้ำปลานะคะให้เราชิมน้ำพริกแกงก่อนนะคะเพราะว่าน้ำพริกแกงส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีรสชาติที่ออกเค็มอยู่แล้วนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะใส่ลงไปผัดให้น้ำพริกแกงแล้วก็น้ำตาลปี๊บละลายเลยนะคะโอเคค่ะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างของเราเข้ากันดีเรียบร้อยค่ะก็ปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดพริกแกงไข่ของเรานะคะก็จะออกมาหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากลองทำค่ะเข้าไปดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ